วัสดีครับนิยายเสียงเรื่องนี้มีลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์อะไรบางอย่างเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินและผู้แต่งด้วยนะครับขอเชิญรับฟังกันอย่างมีความสุขทุกท่านขอบคุณมากๆครับบทนำเจ้าสาววังบูรพาเกล็ดน้ำแข็งโปรยปลายจากฟากฟ้าเกาะเกี่ยวตามกิ่งไม้แห้งหลังคาบ้านเรือนและถนนหนทางจนขาวโพลนรวมทั้งสายลมเย็นเยือกที่พัดโชยผ่านช่างเหน็บหนาวจนสั่นสะท้านกายแม้จะมีเสื้อคลุมสวมใส่แต่เสื้อที่ทั้งเก่าและขาดเป็นรูก็ปกป้องนางจากความหนาวเหน็บที่กำลังทวีความรุนแรงไม่ได้ซี่ฟันกระทบกันดังกึกจนปวดกรามไปหมดยิ่งหิมะตกใส่โดนผิวแก้มมันก็ทำให้นางสะดุ้งราวกับถูกเข็มทิ่มแทงถึงจะเป็นเช่นนั้นแต่มู่ชิงก็กัดฟันทนขอแค่ผ่านค่ำคืนนี้ไปเท่านั้นใช่แค่ผ่านคืนนี้เท่านั้นนางทนได้ต่อให้เหน็บหนาวจนล่างเป็นน้ำแข็งนางก็จะทนพอคนของหอบุภาสวรรค์ที่ออกไล่ล่านางวิ่งผ่านไปพักใหญ่ชิงก็คลานออกจากตอกเล็กๆซึ่งมีข้าวของตั้งวางระเกะระกะสูงท่วมหัวแต่มันก็ใช้เป็นที่อำพรางตัวได้ดีนักรอเวลาผ่านไปคู่ใหญ่นางก็มุดออกมาโดยยังแอบซ่อนตัวอยู่ใต้โต๊ะของร้านค้าซึ่งมีหิมะเกาะมองซ้ายมองขวาอย่างถี่ถ้วนและเห็นว่าปลอดภัยไม่มีคนของหอบุภาสวรรค์แล้วชิงก็คลานออกจากใต้โต๊ะแล้วฉวยโอกาสนี้หลบหนีทว่าออกมาจากที่ซ่อนมุ่งหน้าไปยังประตูเมืองไม่ทันไรคนของหอบุภาสวรรค์ที่ไปดักรอก็เจอนางเข้าเสียก่อนด้วยเหตุนี้ชิงจึงต้องวิ่งหนีชนิดไม่คิดชีวิตอีกครั้งซวยแล้วหญิงสาวรีบหันหลังกลับแล้ววิ่งหนีชนิดไม่คิดชีวิตอยู่นั่นจับเร็วเสียงตะโกนของชายร่างยักษ์คือแรงกระตุ้นชั้นเลิศคนผู้นี้คือลูกน้องมือขวาของหุ้ยเหนียงแม่เล้าของหอบุภาสวรรค์โชคดีที่นางชำนาญเส้นทางนี้เพราะนางถูกหุ้ยเหนียงและพี่สาวในหอนางลมใช้ออกมาซื้อของอยู่บ่อยๆจึงทำให้นางรู้จักตอกซอกซอยเป็นอย่างดีวิ่งมาพักใหญ่จนหอบเหนื่อยแต่คนพวกนั้นยังไม่ละความพยายามจะไล่จับนางชิงจึงจำต้องหาที่หลบซ่อนตัวอีกครั้งนางไม่ลังเลที่จะเข้าไปหลบซ่อนในบ้านล้างผีสิงซึ่งอยู่ท้ายตรอกผีว่าน่ากลัวแล้วแต่หากนางถูกคนพวกนี้จับตัวได้แล้วก็ย่อมน่ากลัวกับการเผชิญหน้ากับผีหลายเท่าพอมุดผ่านรอยแตกของกำแพงเข้ามาได้ชิงก็รีบหาที่ซ่อนตัวเป็นอันดับแรกโดยนางใช้วิธีเดินถอยหลังและใช้บ่อน้ำเป็นที่อำพรางกายหลบได้เพียงอึดใจเดียวเสียงถีบประตูก็ดังขึ้นพร้อมเสียงโวยวายของคนที่ไล่ตามนางมาข้าเห็นนางวิ่งมาทางนี้ใครบางคนที่ไล่ตามชิงอย่างมั่นใจแต่นี่มันบ้านผีสิงไม่มีใครกล้าเข้าไปหรอกแต่ข้าว่านางวิ่งเข้ามาทางนี้จริงๆถ้าเจ้ามั่นใจแบบนั้นก็นำทางเข้าไปเลยคนพูดด้านหลังให้สหายนำทางไปพอก้าวผ่านประตูบานเก่าผุพังเข้ามายังบริเวณบ้านที่ปกคลุมด้วยหิมะบรรยากาศก็วังเวงชวนให้เส้นขนลุกชันมากกว่าเก่ามันไม่ใช่แค่ความหนาวเย็นแต่เป็นเพราะความน่ากลัวของสถานที่รอบกายไร้แสงไฟใดๆต้นไม้ที่ยืนต้นตายแผ่กิ่งก้านแห้งๆดูราวกับภาพปีศาจร้ายเห็นความวังเวงนี้แล้วคนตาขาวก็กลืนน้ำลายลงคอไม่เห็นมีใครเลยต้องมีสิข้าเห็นกับตาว่านางวิ่งมาทางนี้จริงๆผู้พบเห็นชิงยืนยันเสียงแข็งดูสิที่พื้นมีรอยเท้าด้วยรอยยังใหม่ๆอยู่ต้องเป็นรอยเท้าของนางแน่ๆเจ้าแน่ใจเหรอคนตาขาวกวาดสายตาไปรอบๆด้วยความหวาดระแวงมองไปทางไหนก็ดูวังเวงราวกับสุสานไม่มีผิดที่แย่กว่านั้นเขาก็รู้สึกเหมือนถูกใครบางคนจับจ้องอยู่ในความมืดแน่ใจสิแต่ข้าว่ามันแปลกๆอยู่นะเหตุใดรอยเท้าจึงมาจากบ่อน้ำเหมือนปีนขึ้นจากบ่อน้ำไม่มีผิดโอ้ยเจ้าตบหัวข้าทำไมคนกลัวผีเอามือลูบหัวตัวเองพลางทำหน้ายุ่งกลัวไม่เข้าเรื่องรีบไปดูเถอะได้ตัวนางกลับไปหุ้ยเหนียงจะได้อารมณ์ดีคนกลัวผีกอกตามองบนผีว่าน่ากลัวแล้วแต่อารมณ์แปรปรวนของอิสตรีย่อมน่ากลัวกว่าโดยเฉพาะหุ้ยเหนียงแม่เล้าของหอบุภาสวรรค์เจ้านำไปสิพอก้าวได้เพียงก้าวเดียวอยู่ๆเสียงสุนัขหอนก็ดังขึ้นจากนั้นก็ตามมาด้วยเสียงแปลกๆที่ทำเอาขนคอลุกชันยิ่งมีลมแรงพัดผ่านทำเอาบานประตูปิดเข้าหากันดังปัง
ก็ยิ่งทำให้คนตาขาวกลัวหนักกว่าเดิมกลัวจนก้าวขาไม่ออกพอเสียงหอนดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ก็ทำให้คนขี้ขลาดตาขาวถึงกับร้องเสียงหลงแล้วรีบวิ่งเปิดแนบออกไปจากบ้านล้างทันทีเฮ้เดี๋ยวก่อนสิใครอีกคนที่ยืนอยู่หน้าบ้านล้างเรียกสหายเอาไว้แต่คนขี้ขลาดก็ไม่คิดที่จะเหลียวหลังกลับมาแม้แต่น้อยเจ้าบ้าเอ้ยขี้ขลาดจริงๆกลัวแม้กระทั่งเสียงหมาหอนพอย้ายสายตาไปยังบ่อน้ำแล้วเห็นเงาดำที่โผล่จากบ่อน้ำช้าๆซ้ำยังมีเสียงร้องน่ากลัวดังขึ้นจากบริเวณนั้นก็ทำให้คนผู้นี้รีบวิ่งออกไปจากบ้านล้างเช่นกันเฮ้รอข้าด้วยสิชิงที่หลบซ่อนตัวอยู่หลังบ่อน้ำถึงกับเป่าปากด้วยความโล่งอกโชคดีที่นางสามารถเรียนเสียงคนและสัตว์ได้จึงทำให้คนพวกนั้นกลัวจนรีบวิ่งหนีหางจุกก้นเฮ้อโชคดีที่นางเอาตัวรอดมาได้อีกครั้งหากถูกคนพวกนั้นจับตัวกลับไปหอบุพาสวรรค์นางไม่กล้าคิดถึงชะตากรรมของตัวเองเลยเดิมทีนางเป็นคุณหนูสกุลมู่บิดารับใช้ราชสำนักด้วยความซื่อสัตย์ดำรงตำแหน่งไปถึงขุนนางปกครองหัวเมืองแต่พอถูกคนชั่วใส่ร้ายป้ายสีเรื่องช่อราชบังหลวงยักยอกทรัพย์ตอนสร้างสะพานจึงทำให้บิดาของนางต้องโทษอาญาหลังจากเกิดเรื่องท่านแม่นางซึ่งเป็นลูกสาวของขุนนางชั้นผู้ใหญ่ก็ได้วิ่งเต้นหาหลักฐานมาช่วยบิดาออกจากคุกเพื่อล้างมลทินให้ครอบครัวซึ่งโชคดีที่ท่านพ่อของนางพ้นมลทินจากการถูกคนถอยให้ร้ายได้หลักฐานที่ท่านแม่ของนางรวบรวมมาได้นั้นทำให้คนร้ายตัวจริงได้รับโทษแต่ทว่าหลังจากนั้นไม่กี่วันก็มีคนร้ายบุกเข้ามาสังหารทุกคนในบ้านตอนกลางดึกพร้อมกับจุดไฟเผาบ้านเพื่อทำลายหลักฐานตัวนางนั้นรอดชีวิตมาได้เพราะเฉียนฟงซึ่งเป็นพ่อบ้านสกุลมู่ช่วยชีวิตเอาไว้แต่เหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ทำให้นางได้รับบาดเจ็บจากแผลไฟลวกแม้หัวใจจะมอดไหม้ไปกับกองไฟน้ำตาท่วมตาร้องไห้จนตาบวมแต่นางก็ไม่อาจกลับไปบ้านสกุลมู่ได้อีกเพราะกลัวว่าคนเลวพวกนั้นจะสังหารนางด้วยเหตุนี้นางจึงจำต้องตามท่านพ่อบ้านไปต่างเมืองแต่ใครจะไปรู้ว่านางจะประสบเรื่องโชคร้ายเข้าอีกแม้ท่านพ่อบ้านจะเอ็นดูนางแต่คนผู้นี้ก็พานางมาขายที่หอบุพาสวรรค์ตอนนั้นหุ้ยเหนียงได้ซื้อนางไว้เพราะเห็นว่านางหน้าตาสะสวยอีกไม่กี่ปีคงทำรายได้อย่างงามให้กับหอนางโรมแห่งนี้แต่พอรู้ว่าร่างกายของนางมีแผลเป็นตรงบริเวณหัวไหล่ก็ทำให้หุ้ยเหนียงไม่ค่อยจะพอใจนางสักเท่าไหร่ก็ดีแล้วที่ร่างกายของนางขายไม่ได้แต่ถึงอย่างนั้นตลอดเวลาที่อยู่หอบุพาสวรรค์นางก็ไม่ได้สุขสบายนางยังต้องทำงานและคอยดูแลเอาใจพี่สาวในหอบุพาสวรรค์ใครอยากได้สิ่งใดนางก็จะอาสาไปซื้อให้แล้วนางก็ได้ค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆเป็นพวกเงินหรือบางทีก็เป็นของกินเมื่อมีเงินมากพอนางก็แอบเอาเงินไปเปลี่ยนเป็นตั๋วแลกเงินแล้วเก็บซุกซ่อนไว้แม้จะทำงานเยี่ยงทาสรับใช้แต่เมื่อว่างเว้นจากงานนางมักจะไปขูกตัวอยู่กับเหล่านางโรมเพื่อเรียนรู้งานศิลปะดนตรีภาพวาดและเขียนบทกลอนซึ่งนางรักการวาดภาพเป็นชีวิตจิตใจจึงได้แอบเรียนวาดภาพไปกับพี่สาวในหอคณิกาอยู่หลายปีอีกทั้งยังแอบฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของจิตรกรท่านหนึ่งที่หุ้ยเหนียงเชิญมาเป็นอาจารย์สอนเหล่าคณิกาวาดภาพจนวันหนึ่งพี่สาวในหอคณิกาได้นำภาพวาดของนางไปอวดหุ้ยเหนียงพอได้เห็นภาพวาดของนางคราวนี้หุ้ยเหนียงจึงใช้ให้นางวาดรูปแล้วนำไปบอกกับใครๆว่าเป็นฝีมือของหญิงคณิกาในหอบุพาสวรรค์นางเองไม่เคยสนใจเรื่องชื่อเสียงเพราะไม่อยากทำตัวโดดเด่นด้วยเกรงว่าจะมีปัญหาแต่นางก็ไม่อาจขัดหุ้ยเหนียงได้ภาพวาดของนางอยู่ใต้นามเจียวซือซึ่งเป็นหญิงคณิกาผู้มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอันดับ2ของหอบุพาสวรรค์ภาพวาดของเจียวซือได้รับความนิยมในหมู่ข้าบดีและเหล่าขุนนางด้วยเหตุนี้เจียวซือจึงถูกเศรษฐีใจปั้มซื้อตัวไปคนผู้นี้ชื่นชอบภาพวาดเป็นชีวิตจิตใจแต่เมื่อเจียวซือไม่อาจวาดภาพได้อีกทั้งนางยังทำความลับแตกจึงเป็นเหตุให้หุ้ยเหนียงตัดสินใจที่จะขายนางให้กับเศรษฐีผู้นั้นแทนแล้วใครอยากจะเป็นสินค้าเล่านางมีชีวิตจิตใจนางไม่ปรารถนาจะขายเนื้อตัวให้ใครอีกอย่างหลายปีที่ผ่านมานางก็ตอบแทนให้หุ้ยเหนียงอย่างคุ้มค่าแม้จะไม่ได้ขายเรือนร่างแต่นางก็ทำงานหนักนอกจากนี้ภาพวาดของนางก็สร้างรายได้ให้กับหอนางโรมอยู่มากโขมากกว่าค่าตัวของนางที่ขายมาด้วยซ้ำพอได้อยู่คนเดียวลำพัง
ความวังเวงก็คืบคลานเข้ามาชิงกวาดสายตาไปรอบกายดวงตากลมโตกิ้งไปทางซ้ายทีทางขวาทีเสียงลมหวีดหวิวและหิมะที่โปรยปลายยิ่งทำให้บรรยากาศดูวังเวงน่ากลัวจะว่าไปบ้านล้างแห่งนี้มีบรรยากาศไม่ต่างจากสุสานด้วยซ้ำทุกสิ่งรอบกายดูแห้งโหยไร้ชีวิตชีวาต้นไม้ที่มีแต่กิ่งแห้งมีหิมะเกาะทอดเงาบนพื้นเป็นภาพชวนให้ขนลุกมองเผินๆคล้ายภาพปีศาจน่าสะพรึงกลัวยิ่งนักถึงบรรยากาศจะชวนให้ขนหัวลุกแต่นางก็ไม่มีที่ไปยิ่งหิมะตกหนักเท้าเอามือเท้าของนางก็เย็นเฉียบจนแทบขยับไม่ได้ก็ทำให้ชิงจำต้องกัดฟันข่มความกลัวแล้วเข้าไปพักแรมอยู่ที่บ้านผีสิงหลังนี้ยังไม่มีทางเลือกเปิดประตูที่มีหยักย่ายเกาะเข้ามาในบ้านที่มืดมิดแล้วนางก็สะดุดบางสิ่งที่ก็หกล้มไม่เป็นท่าโอ้ยหญิงสาวร้องครางออกมาเบาๆพางทำหน้าเหย่เกพอทรงตัวลุกขึ้นยืนได้ชิงก็ควานมือไปข้างหน้าก่อนจะก้าวเดินนางไม่ชินกับบ้านหลังนี้อีกอย่างนางมองเห็นสิ่งของไม่ถนัดเพราะความมืดกลืนกินทุกสิ่งเอาไว้เพื่อป้องกันการสะดุดล้มนางจึงต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษพอได้ที่เหมาะแล้วจึงนั่งลงเพื่อพักเหนื่อยภายในตัวบ้านอบอุ่นกว่าภายนอกมากแต่ก็มืดกว่าเมื่อหมดตัวเลือกนางจึงจำต้องใช้บ้านผีสิงซุกหัวหลบพายุหิมะไปก่อนถึงอย่างนั้นนางก็ไม่กล้าลุกไปก่อกองไฟนางกลัวว่าแสงสว่างจากกองไฟจะทำให้คนของหอบุปผาสวรรค์ตามหานางเจอคราวนี้แหละนางจะประสบทุกข์หนักกว่าเดิมหลายเท่าพอพักจนหายเหนื่อยแล้วหญิงสาวก็ลุกขึ้นสำรวจบ้านพอคำทางมาถึงห้องโถงซึ่งมีป้ายบรรพชนตั้งอยู่ชิงก็รีบคารวะเพื่อขออนุญาตเจ้าของบ้านที่ล่วงลับไปเป็นอันดับแรกข้าน้อยขออนุญาตหลบพายุสักวัน2 วันขอเจ้าของบ้านโปรดเมตตาข้าน้อยด้วยกล่าวจบนางก็ดัดเสียงเป็นเสียงของหญิงชราเชิญตามสบายแม่นางน้อยไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านรับรู้คำขอร้องของนางหรือไม่แต่นางก็สรุปเอาเองว่าเจ้าของบ้านอนุญาตโชคดีที่ภายในบ้านจะมีข้าวของทิ้งไว้ผ้าห่มผืนเก่ามีฝุ่นเกาะนั้นช่วยทำให้ร่างกายของนางอบอุ่นเป็นอย่างดีแม้ภายในบ้านจะดูน่ากลัวแต่บ้านหลังนี้ก็มอบความปลอดภัยให้นางมากกว่าข้างนอกเมื่อจัดการสะบัดเอาฝุ่นออกจากผ้าห่มแล้วชิงก็ปูผ้าแล้วขดซุกตัวอยู่ในผ้าห่มไม่นานนางก็ผล็อยหลับไปด้วยความเหนื่อยและอ่อนเพลียบทที่1สหายร่วมบ้านผีสิงหญิงสาวตื่นขึ้นมาในตอนสายอากาศยังคงเหน็บหนาวหิมะยังตกไม่หยุดถึงจะไม่มีแสงแดดสาดส่องลงมาแต่ก็สว่างมากพอให้เห็นบรรยากาศภายในบ้านซึ่งมองไปทางไหนก็มีแต่ฝุ่นจับหนาบรรยากาศค่อนข้างอึมครึมวังเวงเงียบเชียบและค่อนข้างน่ากลัวเท่าที่เห็นบ้านหลังนี้แม้จะเก่าทรุดโทรมไปตามกาลเวลาแต่ก็มีเครื่องเรือนสภาพดีหลงเหลืออยู่ชิงจึงออกจากผ้าห่มผืนเก่าแล้วทำการสำรวจภายในบ้านอีกครั้งเท่าที่รู้มาจากชาวบ้านเดิมทีบ้านหลังนี้เป็นบ้านของเศรษฐีผู้มั่งคั่งแต่หลังจากที่ลูกชายล้มป่วยด้วยโรคประหลาดจนเสียชีวิตลงหูหญิงของเศรษฐีก็ล้มป่วยด้วยโรคตอมใจเพราะนางรักลูกชายคนนี้มากพอป่วยหนักและไม่อาจทนต่อความเจ็บปวดกับการมีชีวิตได้นางก็ตัดสินใจแขวนคอฆ่าตัวตายส่วนเจ้าของบ้านที่สูญเสียทั้งลูกชายและภรรยาในเวลาไล่เลี่ยก็ไม่อาจแบกรับความสูญเสียนี้ได้เพราะเขารักครอบครัวมากในที่สุดเศรษฐีก็กลายไปเป็นคนบ้าเสียสติแล้ววันหนึ่งเศรษฐีผู้น่าสงสารรายนี้ก็พลัดตกลงไปในบ่อน้ำเสียชีวิตหลังจากที่ทุกคนในบ้านเสียชีวิตทั้งหมดก็มีเรื่องเล่าต่างๆนานาอันน่าสะพรึงกลัวเกี่ยวกับบ้านล้างหลังนี้บ้างก็ว่าเคยเจอท่านเศรษฐีเจ้าของบ้านใส่ชุดขาวนั่งร้องห่มร้องไห้อยู่ข้างบ่อน้ำยามค่ำคืนบ้างก็เห็นหูหญิงของเศรษฐีนั่งอยู่บนขื่อของบ้านแล้วห้อยหัวลงมาคอยหลอกหลอนผู้คนที่แอบเข้ามาลักขโมยของนอกจากนี้หัวขโมยที่แอบเข้ามาลักขโมยของก็ตายอย่างปริศนาศพแล้วศพเล่าด้วยเหตุนี้จึงไม่มีใครกล้าเหยียบเข้ามาในบ้านล้างหลังนี้อีกนางเองก็ใช่ว่าจะไม่กลัวเรื่องลึกลับอันน่าสะพรึงกลัวนี้แต่เพราะไม่มีที่ไปไม่มีที่ซุกหัวนอนและกลัวคนของหอบุปผาสวรรค์จะมาจับตัวนางจึงจำใจต้องพักอยู่บ้านหลังนี้ไปก่อนพอสำรวจบ้านจนทั่วและไม่พบอะไรที่น่ากลัวอย่างข่าวลือชิง
ก็นำอาหารที่เตรียมมารับประทานไปพลางๆอิ่มท้องแล้วนางก็ออกไปตักน้ำที่บ่อน้ำมาต้มเพื่อดื่มให้ร่างกายอบอุ่นรวมทั้งเริ่มต้นเก็บทำความสะอาดบ้านให้น่าอยู่ขึ้นนางไม่อาจล่วงรู้ได้เลยว่าหิมะจะตกอีกกี่วันดังนั้นการจัดการทำความสะอาดที่ซุกหัวนอนคือสิ่งที่ดีที่สุดหลังจากทำความสะอาดในส่วนที่พักเสร็จชิงก็ทำกับดักไว้หน้าประตูบ้านเผื่อมีใครเข้ามาในบ้านนางจะได้หาที่ซ่อนตัวได้ทันซึ่งช่วงบ่ายหญิงสาวได้หมดเวลาไปกับการสำรวจบ้านอีกครั้งจากการค้นตู้ใส่เสื้อผ้านางพบเสื้อผ้าสวยๆหลายชุดแม้ชุดนั้นจะเหม็นอับเพราะถูกเก็บเอาไว้นานแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาเลือกชุดที่รัดกุมและเหมาะกับตัวเองได้แล้วนางก็จัดการเปลี่ยนเสื้อผ้าทันทีจากนั้นนางก็เข้าไปสำรวจในห้องหนังสือมีตำราหลายเล่มตกอยู่บนพื้นแต่บางส่วนก็ยังเรียงเป็นระเบียบอยู่บนชั้นถึงอย่างนั้นก็มีฝุ่นจับหนาเตอะไม่ต่างจากห้องอื่นเมื่อได้ตำราเล่มที่ถูกใจนางก็กลับมายังห้องเดิมแล้วใช้เวลาอยู่กับการอ่านตำราไปเงียบๆจนเผลอหลับไปอีกครั้งแล้วชิงก็สะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียงประตูกระแทกเข้าหากันดังปึงปังดวงตาผู้สวยเบิกกว้างและตื่นตระหนกกับเสียงที่ได้ยินบรรยากาศรอบตัวกลับมามืดสลัวอีกคราไม่เสียเวลาออกไปดูว่าใครมาหญิงสาวก็รีบหาที่หลบซ่อนตัวทันทีหลบซ่อนตัวอยู่ในซอกข้างตู้หนังสือจนความมืดคืบคลานมาเกินกินทุกสรรพสิ่งที่อยู่รอบกายความเงียบสงบบังเกิดจนได้ยินเสียงลมนอกบ้านล้างชิงจึงยอมออกจากที่ซ่อนตัวนางไม่อาจขดตัวอยู่ในที่แคบได้อีกต่อไปเพราะนางทั้งเมื่อยขบซ้ำยังเป็นเหน็บชาพอลุกขึ้นยืนสะบัดแขนสะบัดขาเพื่อให้เลือดลมเดินสะดวกแล้วหญิงสาวก็วาดสายตาไปรอบกายดวงตาคู่งามแฝงฝังความหวาดระแวงกวาดมองไปรอบทิศทางแต่นางก็ไม่พบความผิดปกติใดๆภายในบ้านยังเงียบสงบเหมือนว่านางเป็นสิ่งมีชีวิตเพียงผู้เดียวความเงียบทำให้นางได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองและรวมถึงฝีเท้าที่ย่ำลงบนพื้นแต่พอเดินกลับมายังห้องเดิมที่นางได้จัดการทำความสะอาดเอาไว้แล้วนั้นชิงก็พบแสงสว่างจากเตาอั้งโล่เพียงเท่านั้นหัวใจดวงน้อยก็กระตุกวูบความกลัวเข้ามาเกาะกลุ่มหัวใจอีกคราเพราะเกรงว่าผู้ที่เข้ามาในบ้านจะเป็นคนของหอบุภาสวรรค์แม้จะกลัวแต่นางก็ยังทำใจกล้าด้วยการค่อยๆชะโงกหน้าไปดูนอกจากแสงสว่างจากเตาไฟแล้วยังมีใครบางคนนั่งอยู่นางไม่เห็นหน้าเพราะคนผู้นี้นั่งหันหลังให้นางรู้แค่ว่าคนผู้นี้ตัวโตและไหล่กว้างดูก็รู้ว่าเขาเป็นผู้ชายเห็นแค่ข้างหลังนางก็รู้สึกกลัวขึ้นมาอีกเขาอาจเป็นคนของหุ้ยเหนียมก็เป็นได้ชิงตั้งใจกลับไปหลบซ่อนตัวในห้องสมุดตามเดิมทว่าเพราะความรีบร้อนนางก็ถอยหลังไปชนประตูจนเกิดเสียงดังจังหวะนั้นคนผู้นั้นก็หันกลับมาก็ซัดอาวุธลับใส่นางทันทีว้ายหวีดร้องด้วยความตกใจนางหงายท้องก้นจ้ำเบ้าก้นกระแทกพื้นอาวุธลับที่คนผู้นี้ปล่อยออกมาจึงพาดปากเสื้อนางไว้บนพื้นนั่นใครเสียงตวาดทรงอำนาจจากชายปริศนายิ่งเพิ่มความกลัวให้กับชิงหญิงสาวตั้งใจจะลุกหนีทว่าเสื้อของนางก็ถูกอาวุธลับของเขายึดไว้พอกระตุกชายเสื้อที่ติดกับพื้นออกได้ก็กลายเป็นว่าคนผู้นี้ได้เข้าถึงตัวนางแล้วเจ้าเป็นใครความกลัวทำให้ชิงพูดอะไรไม่ออกดวงตาคู่สวยได้แต่จ้องมองชายตัวโตด้วยความหวาดกลัวแล้วนางก็ถูกลากตัวมายังกลางห้องที่มีเตาไฟส่องสว่างแม้จะพยายามขัดขืนแต่เรี่ยวแรงอันน้อยนิดของนางก็ไม่อาจทัดทานกำลังของคนผู้นี้ได้สุดท้ายนางก็ถูกคนผู้นี้หิ้วตัวมาโยนไว้กลางห้องโอ้ยเจ็บนะชิงโวยวายพร้อมสะบัดแขนออกจากนั้นนางก็ขยับเสื้อให้เข้าที่แล้วมองอีกฝ่ายด้วยสายตาไม่เป็นมิตรพอเห็นเสื้อของอีกฝ่ายชุ่มไปด้วยโลหิตนางก็ชะงักไปกลิ่นคาวเลือดยังสดใหม่มันโชยกลิ่นมาจากคนผู้นี้พอนางมองหน้าเขาก็ได้พบกับสีหน้าดุดันสายตาที่จ้องมองมามันไม่เป็นมิตรเอาเสียเลยดูเหมือนเขาพร้อมจะขย้ำนางในทันทีด้วยซ้ำเจ้าเป็นใครมาทำอะไรลับๆล่อๆที่บ้านหลังนี้ชิงอึกอักเอาแต่จ้องมองหน้าคนถามแล้วนางก็สายหน้าตอบไม่ได้คือนางพูดออกไปเขาอาจส่งนางไปให้กับหอบุภาสวรรค์ข้าถามตอบมาหญิงสาวถึงกระสะดุ้งเมื่อถูกเขาตวาดสิ่งเดียวที่นางทำได้คือถอยหลังหนีแต่เขาก็ก้าวตามมาเพราะเอามือกดบาดแผลไว้ซ้ำยังกัดฟันกอดเพื่อข่มความเจ็บแต่สายตายังจ้องมองนางตาไม่กระพริบข้ามาหลบหิมะตอบเขาไปแล้วคนผู้นี้ก็มองนางตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า
แล้วมองจากปลายเท้าขึ้นมาบนศีรษะเขาเอาแต่จ้องมองนางจากนั้นเขาก็อ้วกเลือดออกมาคำหนึ่งก่อนจะทรุดตัวนั่งลงบนพื้นดื้อๆชิงยืนอึ้งทำอะไรไม่ถูกไปชั่วขณะเพราะเป็นครั้งแรกที่นางเห็นคนกระอักเลือดต่อหน้าพอตั้งสติได้นางก็เดินเข้าไปหาเขาพี่ชายท่านบาดเจ็บให้ข้าช่วยท่านไหมคนเจ็บกัดฟันข่มความเจ็บไว้แล้วเขาก็มองหญิงสาวตัวน้อยหน้าตามอมแมมอีกครั้งไม่ต้องน้ำเสียงนั้นเปี่ยมไปด้วยความหยิ่งโสเสียเหลือเกินหากไม่รีบห้ามเลือดถ้าอาจเป็นผีเฝ้าบ้านล้างก็ได้นะพูดออกไปแล้วชิงก็เม้มปากเป็นเส้นตรงแล้วหันไปยิ้มเฝื่อนให้กับเขาข้าหมายความว่าท่านเสียเลือดมากมันอันตรายมากเจ้าเย็บแผลเป็นไหมอยู่ๆเขาก็ถามนางด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบกว่าเมื่อคู่เย็บแผลหรือหญิงสาวหน้าเจือนสีนางไม่เคยทำสักครั้งอย่างมากก็แค่ทำแผลและใส่ยาข้าทำไม่เป็นข้าไม่เคยเย็บแผลมาก่อนเช่นนั้นก็ใส่หัวไปซะชิงยืนทำตาปิบๆเมื่อถูกอีกฝ่ายตวาดใส่ในเมื่อถูกเขาไล่นางก็ไม่คิดอยู่ร่วมห้องเพื่อเกะกะสายตาใครบ้านล้างออกจะหลังใหญ่โตไม่ได้อยู่ห้องนี้นางหลบไปอยู่ที่ห้องสมุดก็ได้ก่อนไปหญิงสาวได้มองผ้าห่มที่นางวางทิ้งไว้แม้อยากจะหยิบติดไม้ติดมือไปด้วยแต่นางก็ไม่ชอบสายตาของคนผู้นี้เอาเสียเลยเขาเหมือนจ้องจะจับนางกินยังไงอย่างนั้นดังนั้นชิงจำต้องเดินไปมือเปล่าจนรุ่งเช้าความหิวก็ทำให้ชิงไม่อาจหยุดเฉยได้อีกนางออกจากห้องสมุดเพื่อมาหาห่อผ้าที่มีเสบียงอาหารพอย้อนกลับไปที่ห้องเดิมชิงก็เห็นว่าเตาอั้งโล่ที่ถูกจุดไว้เมื่อคืนมอดดับไปแล้วไม่มีความอบอุ่นใดเหลือทิ้งไว้ส่วนชายแปลกหน้าที่โมโหเมื่อคืนนั้นยังนอนขดตัวอยู่บนพื้นเพราะไม่อยากทำให้เขาตื่นขึ้นมาซัดอาวุธลับใส่จึงค่อยๆย่องไปที่ห่อผ้าเพื่อหาเสบียงอาหารทว่าอาหารที่นางเตรียมมานั้นก็ยุบไปเยอะไม่ต้องบอกก็พอเดาได้ว่าเป็นฝีมือใครที่ลักขโมยอาหารของนางไปกินชี้ชักหน้าตาก็ดีไม่น่ามีนิสัยขี้ขโมยเลยชิงหันมาค้อนคมใส่คนผู้นี้ด้วยความไม่พอใจทว่านางก็เห็นเขานอนสั่นซ้ำยังส่งเสียงคางออกมาน้อยๆเขานอนขดตัวเหมือนเด็กน้อยผิวแก้มที่ขาวสะอาดเปลี่ยนเป็นสีชมพูหญิงสาวมองเขาอยู่อึดใจตอนแรกตั้งใจจะเดินหนีทำเป็นไม่สนใจแต่เมื่อเห็นเขานอนสั่นส่งเสียงคางออกมาอีกนางก็ไม่อาจใจร้ายได้ลงพอไปใกล้เขาแล้วยื่นมือไปสัมผัสหน้าผากของเขานางก็รู้สึกเหมือนได้สัมผัสถูกหม้อไฟที่ตั้งอยู่บนเตาไม่มีผิดตัวของคนผู้นี้ร้อนจี๋ด้วยพิษไข้นี่พี่ชายคันสกิดเรียกเพื่อปลุกให้เขาตื่นคนผู้นี้ก็ไม่ตอบสนองนางแต่อย่างใดยิ่งได้เห็นเขาอาจจะนอนจับสันนางก็อดสงสารไม่ได้คิดว่าเขาคงได้รับบาดเจ็บและแผลที่หัวไหล่คงจะอักเสบเมื่อเป็นเช่นนั้นชิงก็รีบหาผ้าชุบน้ำมาเช็ดตัวให้คนป่วยเพื่อลดความร้อนในร่างกายเป็นอันดับแรกน้ำในบ่อค่อนข้างเย็นราวกับน้ำแข็งละลายพอเอาผ้ามาเช็ดที่หน้าผากคนป่วยเขาก็ถึงกับผวาเฮือกแล้วคางออกมาเบาๆอดทนหน่อยสิเช็ดตัวสักนิดไข้จะได้ลงบอกกับเขาแล้วชิงก็จัดการเช็ดตัวให้เขานางรู้ว่าหญิงชายใกล้ชิดกันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมแต่นางก็ไม่ใส่ใจเรื่องนี้ชีวิตคนเป็นสิ่งสำคัญและนางก็ยินดีช่วยเขาไม่นางไม่ใช่คนดีที่นางช่วยเขาเพราะไม่อยากให้บ้านล้างหลังนี้มีผีเพิ่มขึ้นมาอีกเจ้าของบ้านคนเก่าอาจจะยินดีให้นางอยู่หลบภัยจึงไม่ปรากฏตัวออกมาหลอกหลอนแต่กับคนผู้นี้นางมั่นใจว่าหากเขาตายกลายเป็นวิญญาณเขาต้องไล่นางออกจากบ้านหลังนี้เป็นแน่ขนาดตอนมีชีวิตเขายังไล่นางออกจากบ้านล้างหลังนี้เลยทั้งที่บ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านของเขาและนางก็มาหลบพายุที่บ้านหลังนี้ก่อนพอแก้เชือกผูกเสื้อออกชิงก็ถึงกับชะงักมือคนผู้นี้ผิวกายขาวยิ่งนักร่างกายของเขาก็กำยำแข็งแกร่งสมก็เป็นชายชาตรีนางไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแต่รูปโฉมของเขาช่างหล่อเหลายิ่งนักไม่ได้นางจะไม่ชื่นชมเรือนร่างของเขาไม่ได้หญิงสาวสายหน้าไล่ความฟุ้งซ่านออกไปแล้วพุ่งสายตามาที่บาดแผลตรงบริเวณหัวไหล่นางเห็นว่าแผลกำลังบวมแดงและยังมีเลือดซึมออกมานอกจากนี้ยังมีรอยเย็บด้วยเส้นผมแบบหยาบๆไว้ถ้าให้เดาต้องเป็นฝีมือของคนผู้นี้แน่แค่คิดนางก็รู้สึกเสียววาบแล้วคนผู้นี้ช่างใจกล้ามากนักถึงได้ลงมือเย็บแผลด้วยตัวเองเห็นบาดแผลของเขาแล้วชิงก็รู้ว่าปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ไม่ได้ขนาดนางถูกคุ้ยเหนียงสั่งโวยตีไม่กี่ไม้นางยังก้นระบมไปหลายวันแต่แผลของเขานั้นเกิดจากการถูกของมีคมฟันแทงยิ่งแผลอักเสบแบบนี้
หากไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องเขาอาจเสียชีวิตก็ได้พอเช็ดตัวให้เขาจนไข้ลดลงแล้วนางก็ไปค้นหาผ้าห่มมาให้เขาจากนั้นนางก็หาเสื้อคลุมมาสวมทับแล้วทำการปลอมตัวออกไปข้างนอกเพื่อหาหยุกยามารักษาเขาโชคดีที่นางมีตั๋วเงินติดตัวมาด้วยอีกทั้งยังมีใบสั่งยาที่นางแอบเอาพกติดตัวมาจากหอบุปผาสวรรค์จะบอกว่าลักขโมยก็ไม่เชิงหรอกเพราะเวลาที่พี่สาวในหอบุปผาสวรรค์ล้มป่วยก็ได้นางนี่แหละที่วิ่งหาซื้อหยุกยาให้กับพวกพี่สาวเหล่านี้นางจึงเก็บใบสั่งยาต่างๆเอาไว้กับตัวพอมีโอกาสหลบหนีนางก็เอาของพวกนี้ติดตัวมาด้วยยังไงนางก็คิดว่าใบสั่งยาพวกนี้ก็เป็นของจำเป็นมุดรอยแตกข้างกำแพงออกมาได้ชิงก็พบกับความหนาวเย็นที่แสนจะโหดร้ายแม้หิมะจะตกอยู่แต่ก็เบาบางกว่าเมื่อวันก่อนมากแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังเหน็บหนาวสำหรับนางอยู่ดีโชคดีที่ร้านขายยาเปิดนางจึงเอาใบสั่งยาไปให้พร้อมทั้งขอซื้อยาสมานแผลมาเพิ่มอีก3 ขวดพอเท่าแก่ร้านขายยาสมุนไพรคิดเงินมันก็ทำให้นางถึงกับปาดเหงื่อเอาเป็นว่าตั๋วเงินที่นางสะสมมาด้วยความยากลำบากต้องถูกนำมาใช้จนเกือบหมดก็ไม่ถึงกับล้มละลายแต่ก็เกือบหมดตัวเมื่อได้ยาตามที่ต้องการแล้วชิงได้แวะซื้อเสบียงอาหารมาเก็บไว้นอกจากนี้นางยังซื้อเหล้าติดไปด้วย2 ไหไว้ใช้สำหรับล้างแผลระหว่างเดินดูข้าวของอย่างระมัดระวังตัวนางก็เห็นป้ายประกาศจับคนจากทางหอบุปผาสวรรค์รวมทั้งเงินรางวัลนำจับแค่เห็นมันก็ทำให้นางรู้สึกไม่ดีเพราะภาพวาดนั้นเป็นรูปของนางแม้คนวาดจะวาดภาพของนางออกมาไม่ได้เรื่องก็เถอะเห็นทีนางคงอยู่ที่เมืองนี้ไม่ได้แล้วชิงจึงรีบกลับมายังบ้านล้างอีกครั้งใจจริงนางอยากจะเก็บข้าวของแล้วออกเดินทางออกไปจากเมืองนี้ตอนนี้ด้วยซ้ำคืนคนของหอบุปผาสวรรค์มาเจอเข้านางต้องซวยแน่แต่เมื่อกลับมาถึงบ้านล้างแล้วเห็นว่าอาการคนไข้ไม่ดีขึ้นนางก็ไม่อาจใจดำทิ้งคนผู้นี้ได้ลงแม้จะหมดค่ายาไปกับเขาไม่น้อยแม้การดูแลผู้อื่นจะเป็นภาระแม้ว่าเขาจะทำร้ายนางและไล่นางไปตั้งแต่แรกเจอแต่นางก็ไม่อาจเห็นคนผู้นี้เน่าตายในบ้านหลังนี้ได้เอาเถอะช่วยคนตกทุกข์ถือว่าได้สร้างกุศลแค่เขาฟื้นไข้ได้สติกลับมานางค่อยชิ่งหนีตอนนั้นก็ยังทันเมื่อไม่อาจใจร้ายหนีเอาตัวรอดไปคนเดียวได้ชิงจึงต้องมานั่งก่อเตาไฟแล้วต้มยาให้เขารวมทั้งต้มข้าวต้มมาป้อนเขาด้วยวันแรกของการป้อนยาและเช็ดตัวเป็นไปอย่างยากลำบากพอนางป้อนยาขมใส่ปากเขาก็พ่นยาออกมาจนหมดเป็นแบบนี้จึงทำให้นางอารมณ์เสียอยู่ไม่น้อยบ้าชะมัดรู้ไหมกว่าจะได้ยาห่อนี้มาข้าแทบจะสิ้นเนื้อประดาตัวท่านยังดื้อไม่กลืนยาเข้าไปอีกเหรอไม่เพียงโวยวายกับเขานางยังตบแก้มเขาแรงๆแล้วบีบปากเพื่อให้เขาอ้าปากจากนั้นนางก็กรอกยาใส่ปากเขาไปพอจัดการกรอกยาได้สำเร็จนางก็มีงานให้ต้องทำเพิ่มอีกนั่นก็คือนางต้องเช็ดเอายาที่หกเลอะตัวออกให้เขารวมทั้งทำความสะอาดบาดแผลที่กำลังอักเสบแน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนางไม่ใช่ท่านหมอและเขาก็ไม่ใช่คนไข้ที่น่ารักแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องยากเกินความสามารถของนางล้างแผลครั้งนี้ค่อนข้างเป็นไปอย่างทุลักทุเลแค่นางเอาเหล้าไปเช็ดทำความสะอาดแผลเขาก็ร้องคางออกมาซ้ำยังปัดมือนางออกแล้วนอนห่อตัวไม่ให้นางใส่ยาด้วยเหตุนี้ชิงจึงจำต้องนั่งทับตัวเขาไว้พร้อมทั้งใช้เท้าเหยียบมือของเขาไว้ส่วนมืออีกข้างนางก็กดแขนที่บาดเจ็บของเขาไว้พอคนไข้ไม่อาจขัดขืนนางก็จัดการทำความสะอาดแผลแล้วใส่ยาสมานแผลให้เขาแน่นอนว่าเขาร้องครางอย่างทรมานซ้ำยังดิ้นทุรนทุรายอย่างเจ็บปวดแต่นางก็ใจร้ายไม่ยอมลามือง่ายๆจนในที่สุดนางก็ล้างแผลใส่ยาให้เขาจนสำเร็จข้าต้องปลุกปั้มท่านไปอีกกี่วันเนี่ยหญิงสาวบ่นอุบพลางใช้หลังมือเช็ดหยาดเหงื่อที่ติดหน้าโชคดีที่คนผู้นี้โดนพิษไข้เล่นงานเขาจึงไร้เรี่ยวแรงไม่อาจแผงฤทธิ์ใส่นางได้แต่ตลอดทั้ง3 วันนางแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนกลางดึกก็ต้องตื่นขึ้นมาเช็ดตัวให้เขาคอยป้อนยาเฝ้าไข้ตอนเช้าก็ต้องหุงหาอาหารให้เขารวมทั้งทำแผลใส่ยาจนครบสัปดาห์เขาก็ฟื้นไข้ลุกขึ้นมากินอาหารที่นางจัดเตรียมไว้จนหมดเกลี้ยงพี่ชายท่านรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างชิงเอ่ยถามเมื่อเห็นในฝ่ายเจริญอาหารได้เป็นอย่างดีเขากินส่วนของนางจนหมดเกลี้ยงไม่เหลืออะไรด้วยซ้ำอิ่มจนแน่นท้องไปหมดเขาเอามือลูบพุงของตัวเองก่อนจะหันมามองหญิงสาวหน้าตามอมแมมด้วยสายตาจริงจังเจ้าขอทานน้อยข้าเป็นหนี้บุญคุณของเจ้าแล้วขอทานน้อยนางไม่ชอบคำนี้เลย
แต่มันก็ทำให้นางรู้ว่าการใส่เสื้อผ้าเก่าๆขาดๆเนื้อตัวมอมแมมถือเป็นการปลอมตัวที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวพี่ชายเรื่องบุญคุณสำหรับข้าถือเป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นท่านหายก็ดีแล้วข้าจะได้เดินทางต่อเจ้าจะเดินทางไปไหนแม้จะไม่ชอบยุ่งเรื่องส่วนตัวของใครแต่เขาก็อดถามนางด้วยความสนใจไม่ได้อย่างน้อยเขาก็ควรรู้เรื่องเกี่ยวกับนางบ้างพูดกันตามตรงนะท่านคือคนแปลกหน้าสำหรับข้าเราไม่รู้จักกันด้วยซ้ำดังนั้นไม่จำเป็นที่ข้าต้องเล่าเรื่องของข้าให้ท่านฟังชิงตอบอย่างไม่ยี่หละนางไม่รู้จักเขาแม้แต่ชื่อแท้เขาจะเป็นคนดีหรือคนร้ายก็สุดที่จะรู้ได้ดังโบราณว่าไว้รู้หน้าไม่รู้ใจดังนั้นไม่รู้เรื่องของเขาถือเป็นการดีที่สุดนางไม่อยากปวดหัวในภายหลังพูดได้ดีข้าเองก็ไม่ชอบติดหนี้บุญคุณใครเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเพื่อตอบแทนบุญคุณที่เจ้าช่วยข้าไว้ข้าจะมอบหยกชิ้นนี้ให้แก่เจ้าว่าแล้วเอี้ยนถงก็ส่งหยกสีเขียวเข้มแก่นางแล้วไว้สิชิงมองหยกชิ้นงามที่มีไหมสีแดงห้อยไว้แค่เห็นนางก็รู้ว่าหยกชิ้นนี้มีมูลค่าสูงทั้งนี้เพราะนางเคยเห็นเหล่าคุณชายที่มาเที่ยวหาความสุขที่หอบุปผาสวรรค์ชอบห้อยหยกคล้ายๆแบบนี้ท่านเก็บไว้เถอะข้าช่วยท่านไม่เคยหวังสิ่งใดตอบแทนรับไปเถอะข้าเองก็ไม่อยากติดค้างใครเช่นกันเผื่อวันหน้าเจ้าเกิดเดือดร้อนก็ขอให้นำหยกชิ้นนี้ไปที่วังบุรพาคนที่นั่นจะช่วยเจ้าได้ทุกเรื่องคำว่าวังบุรพาทำให้นางหายใจสะดุดพางมองหยกในมือใหญ่ที่ยื่นหยกให้นางทุกเรื่องเลยหรือใช่ทุกเรื่องชายหนุ่มย้ำด้วยน้ำเสียงจริงจังชิงมองหยกเนื้อดีที่มีตาสัญลักษณ์ติดอยู่อีกครั้งมันเป็นรูปมังกร4 เล็บที่บ่งบอกถึงฐานะผู้ครอบครองเห็นทีคนผู้นี้จะไม่ธรรมดาเสียแล้วเขาคงมีส่วนเกี่ยวข้องกับวังบุรพาแห่งนั้นคิดถึงเรื่องนี้หญิงสาวก็ลาบถอนหายใจเบาๆหากไม่เกิดเรื่องน่าเศร้าสลดกับครอบครัวก็ไม่แน่ว่าปีนี้นางอาจได้ตกแต่งไปเป็นหูหยินน้อยที่วังบุรพานั้นก็เป็นได้เท่าที่นางจำได้ท่านแม่เคยบอกว่านางได้มั่นหมายไว้กับท่านอ๋องน้อยโดยพระชายาหลิงฮวาของท่านอ๋องเฉินถงฝูนั้นมีความสนิทสนมรักใคร่กับท่านแม่ของนางราวกับพี่น้องร่วมสายโลหิตเท่าที่รู้จากท่านแม่ตอนที่แม่ของนางตั้งครรภ์นางอยู่นั้นพระชายาได้ขอมั่นหมายนางไว้ให้กับท่านอ๋องน้อยตั้งแต่นางยังอยู่ในครรภ์ด้วยซ้ำตอนแรกท่านแม่ของนางคิดว่านี่เป็นเรื่องล้อเล่นแต่เมื่อนางอายุได้3 ขวบพระชายาหลิงฮวาก็ส่งของมั่นมาที่บ้านสกุลมู่เพื่อทำการมั่นหมายนางไว้ให้กับท่านอ๋องน้อยอย่างเป็นทางการหวนคิดถึงเรื่องนี้ชิงก็รู้สึกเศร้าใจไม่น้อยใช่ว่านางจะมีใจปฏิพัทธ์กับคุณชายอ้ายเท่าที่จำได้อย่างเลือนลางนางกับเขาพบหน้ากันไม่กี่ครั้งด้วยซ้ำซึ่งความจำในวัยเด็กนั้นแทบไม่เหลืออยู่ในหัวในตอนนี้นางจำหน้าคู่มั่นไม่ได้ด้วยซ้ำก็ดีที่เป็นเช่นนั้นเพราะนางไม่ใช่คุณหนูมู่ชิงอีกแล้วแม้จะผ่านเหตุการณ์สุดเลวร้ายมาหลายปีแล้วแต่นางก็ยังต้องหนีหัวซุกหัวซุนด้วยเกรงว่าศัตรูที่สังหารครอบครัวจะตามมาไล่ล่าเอาชีวิตนางอีกนางควรเป็นคุณหนูที่สุขสบายแต่ข้อกรรมก็ทำให้นางต้องตกระกำลำบากเช่นนี้เมื่อเห็นเจ้าขอทานน้อยเอาแต่มือลอยเอี้ยนถงจึงเอาหยกยัดใส่มือของนางรับไว้ซะชิงหลุดจากภวังค์พางมองหยกเนื้อดีในมือแล้วเอามาดูท่านยกให้ข้าจริงหรือจริงสิหยกสีสวยจังนี่ท่านยกหยกชิ้นนี้ให้ข้าแล้วห้ามเอาคืนภายหลังนะหากเอาคืนข้าจะถือว่าท่านเป็นลูกเป็ดลูกเต่าเอี้ยนถงจ้องหน้าหญิงสาวเขม็งเขาไม่อาจเปิดเผยตัวตนขณะเดียวกันเขาก็ไม่ชอบถูกใครดูถูกเช่นนั้นข้าเป็นลูกผู้ชายพอพูดคำไหนคำนั้นชิงยิ้มตาวาวดีคำไหนคำนั้นหยกเป็นของข้าแล้วข้าจะเอาไปทำอะไรก็ได้ใช่ไหมจะเอาไปทำอะไรก็เรื่องของเจ้าได้ยินเช่นนั้นชิงก็ยิ้มเจ้าเล่ห์ดวงตาสวยเป็นประกายวาววับดีเลยเช่นนั้นข้าจะเอาหยกชิ้นนี้ไปขายเพื่อซื้อเสบียงอาหารพอได้ยินขอทานน้อยบอกจะเอาหยกประจำตระกูลที่เขามอบให้ไปขายเอี้ยนถงถึงกับแก้มกระตุกไม่ชอบใจแม้แต่น้อยเจ้าพูดว่าอะไรนะเจ้าบ้าไปแล้วหรือหยกชิ้นนี้มีมูลค่ามหาศาลเจ้าจะเอาไปขายเพื่อซื้อเสบียงอาหารเนี่ยนะเอี้ยนถงอดทักท้วงไม่ได้ใช่ว่าเขาจะเสียดายที่มอบหยกชิ้นนี้ให้นางเพียงแต่เจ้าขอทานน้อยตรงหน้าเขาดูจะไม่เห็นคุณค่าสิ่งนี้เลยถูกต้องสำหรับข้าแล้วอาหารนี้มีคุณค่าดุจทองคำกินอิ่มนอนอุ่นคือความสุขของข้าพี่ชายท่านมอบหยกชิ้นนี้ให้ข้าเอง
เกิดเปลี่ยนใจทวงกลับคืนท่านจะกลายเป็นลูกเป็ดลูกเต่านะหญิงสาวแกล้งดักคอลูกเป็ดลูกเต่าเหรอเขาชาติกำเนิดสูงส่งใครจะยอมเป็นลูกเป็ดลูกเต่าเล่าชิอยากจะเอาไปทำอะไรก็เชิญเลยดีเช่นนั้นเข้าไปละบอกแค่นั้นหญิงสาวก็รีบลุกขึ้นทันทีแต่นางก็ไปไหนไม่ได้เพราะถูกคนผู้นี้ดึงชายเสื้อเอาไว้เดี๋ยวก่อนเจ้าจะไปไหนชิงยิ้มเจ้าเล่ห์พางโยนหยกในมือเล่นถามได้ข้าก็จะออกไปหาซื้อของกินอร่อยๆนะสิท่านกินอาหารในส่วนของข้าจนหมดข้าหิวจนแสบไส้ไปหมดแล้วได้ยินเช่นนั้นเอี้ยนถงจำต้องปล่อยมืออย่างอ่อนอกอ่อนใจพอร่างบางวิ่งออกไปจากบ้านแล้วเขาก็พ่นลมหายใจออกมาทางปากเกิดมาไม่เคยพบเจอสตรีนางไหนที่โง่เง่าเท่ากับเจ้าขอทานน้อยมาก่อนเลยนางคงไม่รู้สิว่าหยกที่เขามอบให้นั้นมูลค่าของมันสามารถซื้อได้แม้แต่ชีวิตคนแม้จะขุ่นใจที่เจ้าขอทานน้อยมองไม่เห็นคุณค่าน้ำใจที่เขาอยากจะตอบแทนแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ในเมื่อเขาตั้งใจยกหยกประจำตัวให้กับนางไปแล้วนางจะเอาไปใช้ทำอะไรเขาก็คงต้องปล่อยเอาไว้กลับไปถึงวังบุรพาก่อนเขาจะให้คนสืบหาหยกชิ้นนี้แล้วค่อยซื้อกลับมาก็แล้วกันเขาเองไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณติดค้างที่ชีวิตใครดังนั้นตอบแทนได้เขาก็ยินดีตอบแทนทันทีเอี้ยนถงเดินกลับมานั่งที่เก่าแล้วเขาก็ต้องกัดฟันกอดเพื่อข่มความเจ็บปวดเอาไว้แม้บาดแผลภายนอกจะดีขึ้นมากแผลประสานไม่บวมแดงอักเสบเหมือนวันแรกๆแต่แผลข้างในก็ยังไม่หายดีซึ่งตลอดหลายวันที่ผ่านมาเขาถึงกับนอนสมพิษไข้ชนิดไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงแม้แต่จะขยับตัวลุกนั่งเขาก็ยังทำไม่ได้ตอนที่ไข้สูงเขาอยู่ในภาวะสลืมสลือหลับตื่นอยู่หลายคราแต่เขาก็พอจำได้ว่าเจ้าขอทานน้อยนั้นทำอะไรกับเขาบ้างจริงอยู่เขารู้เจตนาของนางว่านางพยายามช่วยชีวิตเขาแต่เขาก็ไม่เจอใครที่ดูแลคนป่วยด้วยวิธีนั้นนางตบหน้าเขาหลายครั้งทั้งยังบีบปากแล้วเอายาขมมากรอกใส่ปากให้เขากินพอเขาสำลักยาแทนที่นางจะหยุดแต่มันก็ไม่เป็นแบบนั้นนางเปลี่ยนมาใช้ช้อนงัดปากแล้วบังคับให้เขากินยาขมจนหมดถ้วยแล้วดูเถอะนางไม่รู้อะไรเลยว่ายานั้นขมแสนขมอีกทั้งก็ร้อนจนทำให้ลิ้นของเขาแทบพองตอนนั้นเขาคิดว่าตัวเองคงตายเพราะถูกนางจับกรอกยาแต่เขาคงดวงแข็งจึงรอดชีวิตมาได้พอร่างกายฟื้นฟูกลับมาถึง7 ใน 10ส่วนมันก็ทำให้เขาต้องกลับมาคิดทบทวนว่าเจ้าขอทานน้อยนั้นคิดจะแก้แค้นที่เขาซัดอาวุธลับใส่นางหรือเปล่าแต่ดูแล้วนางคงไม่มีเจตนาเช่นนั้นหากนางจะเอาคืนจริงเขาก็แค่ลูกไก่ในกำมือที่ไม่อาจโต้ตอบนางได้อีกอย่างดูอย่างไรนางก็ไม่ใช่คนแรงน้ำใจหากนางเป็นเช่นนั้นจริงนางคงไม่ฝ่าหิมะออกไปภายนอกแล้วหอบเอายาเอาของกินมาให้เขาหรอกหลายคืนที่เขาต้องตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะพิษไข้เขาก็มีนางคอยปฏิบัติแม้นางจะเป็นหมอที่ยอดแย่ที่สุดเท่าที่เคยพบมาแต่ขอทานน้อยรายนี้ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้มีบุญคุณของเขายังไงซะเขาก็ต้องหาวิธีตอบแทนนางในภายภาคหน้าว่าแต่เขายังไม่รู้จักชื่อแท้ของนางเลยเอาเถอะรอให้นางกลับมาเขาค่อยถามแต่ตอนนี้เขาอยากนอนพักผ่อนมากกว่าขอบคุณทุกท่านนะครับที่ตามฟังจนจบขอความกรุณาอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์อะไรบางอย่างเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินและผู้แต่งด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ